สวายกับการส่งเสริมและการพัฒนาการท่องเที่ยวตามวิถีชุมชนเนี่ยนะครับเราก็จะกล่าวไปถึงในลักษณะของเราก็จะกล่าวไปในลักษณะของการทำบุญขึ้นเขาพนมสวายนะคะเป็นการทำบุญประเพณีของชุมชนในท้องถิ่นที่ปฏิบัติกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะคะเป็นประเพณีที่ชาวบ้านตำบลสวายตำบลนาบัวเนี่ยได้ถือเป็นงานบุญที่สำคัญในแต่ละปีนะคะเมื่อถึงเวลาขึ้น1 ค่ำเดือน 5เนี่ยถือว่าเป็นวันหยุดงานตามประเพณีของชาวจังหวัดสุรินทร์มาตั้งแต่โบราณและต้องขึ้นไปทำบุญกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาพนมสวายด้วยนะคะดังนั้นเขาพนมสวายเนี่ยช่วงเดือน 5เนี่ยถือว่าเป็นประเพณีขึ้นเขานะคะที่เลือกการทำในช่วงเดือน 5หรือเดือนเมษายนเนี่ยเป็นอาจจะเป็นประเพณีในการแสวงบุญด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นประเพณีในการที่จะให้ความสำคัญในการเดินขึ้นเขาด้วยนะคะแล้วก็อาจจะถือว่าเป็นมีงานกิจกรรมในการปลูกต้นไม้นะคะเพื่อถวายหรือเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาหรือเฉลิมพระเกียรติด้วยก็ได้นะคะดังนั้นในลักษณะของเทศกาลต่างๆที่จัดขึ้นบนภูเขาเนี่ยนะคะถือว่าเป็นการสืบสานพัฒนาต่อยอดสืบสานอนุรักษ์ให้ประเพณีเหล่านี้ที่เกิดขึ้นมาแล้วก็เคยมีปรากฏการณ์ที่สำคัญอย่างมากเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะรักษาเอาไว้ก็เพื่อที่จะให้ลูกหลานในรุ่นต่อมาเนี่ยเขาได้มีกิจกรรมเขาได้มีงานประเพณีเขาได้เล็งเห็นถึงการปลูกไม้แล้วก็ยังเป็นพื้นที่ในการอนุรักษ์หรือที่กลายเป็นวรรณอุทยานที่ต้องรักษาป่าถ้าอย่างนั้นก็ป่าเหล่านี้ก็จะถูกทำลายต้นไม้เหล่านี้ก็จะถูกทำลายนะคะหรือภูเขาลูกนี้ก็อาจจะต้องถูกทำลายนะคะโม่หินลงมากลายเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะคะที่มีการทำลายภูเขาและในจังหวัดสุรินทร์ก็จะไม่มีภูเขาให้เราได้ยนต์โฉมเวลาช่วงฤดูหนาวช่วงฤดูร้อนหรือเวลาจัดกิจกรรมของบ้านเมืองนะทุกคนก็จะไปรวมกันอยู่ที่นั่นจะไปสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะจะไปสูดลมหายใจเข้าถึงปอดนะคะมีการจัดกิจกรรมปั่นจักรยานหรือกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะฉะนั้นการอนุรักษ์สืบทอดสืบสานประเพณีท้องถิ่นเนี่ยจึงถือว่าเป็นเคสที่สำคัญและเป็นเคสที่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรักษาสิ่งที่เป็นรากฐานเดิมอย่างเช่นโบราณสถานโบราณวัตถุพื้นที่ประวัติศาสตร์นะครับภูเขาต้นไม้ป่าไม้นะคะแม่น้ำโบราณนะคะหรืออาจจะเป็นการร่วมมือกันในการจัดกิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้เราก็มีการปลูกป่าทดแทนเพื่อให้เกิดความร่มเย็นนะคะเกิดความอุดมสมบูรณ์เวลาเดือน 4 เดือน 5เนี่ยเกิดความร้อนระอุนะคะด้วยแดดแผดเผาเนี่ยต่างๆเนี่ยทุกคนก็จะได้อาศัยป่าไม้ร่มเงาเนี่ยในการออกกำลังกายหรือในการนั่งพักผ่อนได้ดังนั้นมนุษย์เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่จะอยู่กลางแดดแผดเผาอยู่ตลอดทั้งวันตายแน่นอนนะคะแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยว่าจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยนะคะจะมีภูเขาแล้วก็ต้องถูกทำลายนะคะเมื่อถูกทำลายเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาสร้างภูเขาจำลองแม่น้ำจำลองแม้แต่จะสร้างสวยงามขนาดไหนแต่สิ่งเหล่านี้อยู่ได้ไม่ยั่งยืนแน่นอนเพราะไม่ใช่ของธรรมชาติถูกสร้างขึ้นมาไหนจำเป็นที่จะต้องรักษาจะต้องดูแลแล้วก็จะต้องนู่นนี่นั่นมากมายรายจ่ายเยอะแยะเลยนะคะแต่ถ้าเป็นภูเขาธรรมชาติอันนี้ไม่จำเป็นเพียงแค่จัดสถานพื้นที่ที่ให้ทุกคนสามารถเข้าไปจัดกิจกรรมเข้าไปช่วยกันอนุรักษ์ป่าช่วยกันไปปลูกป่านะคะส่งเสริมกิจกรรมต่างๆแล้วก็จัดงานประเพณีอะไรต่างๆให้เกิดขึ้นในพื้นที่แถบนั้นแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยวโดยมีการร่วมมือกันแล้วก็ให้เด็กเนี่ยมีการปลูกป่านะคะเพื่อเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ให้กลายเป็นปอดของจังหวัดนะคะเป็นลมหายใจที่สำคัญของจังหวัดอันนี้ถือว่าเป็นโมเดลที่ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะมีน้ำป่าไหลหลากมีการตัดไม้ทำลายป่ามีพายุมีความแห้งแล้งมีน้ำท่วมจึงถือว่าเป็นยุคที่น่ากลัวนะคะแล้วก็ยุคที่จำเป็นที่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของ
เราก็ต้องคิดแล้วจะเอาไปทิ้งตรงไหนเพราะว่ามันบางคนไม่อยากจะใช้ซ้ำใช้ห่อแกงซื้อแกงมาเทใส่จานก็เอากระปุกเนี่ยไปทิ้งนะคะแต่ถ้าคนที่เขารู้คุณค่าเขาก็จะเอาถุงพลาสติกเนี่ยไปล้างแล้วก็เพื่อที่จะใช้อย่างอื่นได้อะไรได้นะคะแต่คนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะโดยมากมักรักความสะดวกจนไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถเอามาใช้ซ้ำได้สิ่งเหล่านี้สามารถเอามาทำประโยชน์อย่างอื่นของอย่างอื่นได้หรือเราสามารถไปซื้อของตามตลาดโดยที่เราหิ้วตะกร้าของเราไปแล้วก็ซื้อของใส่ตะกร้านะคะเอามาเพื่อที่จะลดขยะมูลฝอยเราเลือกที่จะรักโลกของเราเลือกที่จะรักในพื้นที่ของเราเพื่อให้มันคงอยู่และให้มันสะอาดแล้วก็ให้มันน่าอยู่นะคะซึ่งเราจะต้องอยู่ในโลกนี้ไปอีกนานเท่านานแล้วก็จากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่นแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราเห็นมีการทำลายวัฒนธรรมเก่าแก่มีการทำลายประเพณีท้องถิ่นมีการไม่ร่วมด้วยช่วยกันไม่ร่วมกันอนุรักษ์ศึกษาส่งเสริมเพราะว่าผู้คนอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าหรือไม่ได้เข้าไปศึกษาไม่ได้เข้าไปรีเสิร์ชไม่ได้เข้าไปวิเคราะห์ว่าสิ่งเหล่านี้มันมีนัยยะอะไรมีความสำคัญอะไรนะคะหรือถ้ามันไม่สำคัญสร้างให้มันสำคัญได้ไหมนะคะถ้ามันไม่จำเป็นสร้างให้มันจำเป็นได้ไหมถ้ามันไม่ได้ดูสร้างให้มันได้ดูได้หรือเปล่ามากกว่าที่จะทำลายไปแล้วค่อยไปเห็นความสำคัญทีหลังอย่างเช่นยกกรณีของประเทศอัฟกานิสถานที่มีพระพุทธรูปนะคะบาบิยานที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีอายุที่เก่าแก่มากแล้วก็เป็นเส้นทางของการเดินทางของทางสายไหมนะคะจากอินเดียไปสู่ประเทศต่างๆเป็นเส้นทางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและพื้นที่ตรงนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ที่ยังมีการเดินทางกันยังมีขบวนแห่ยังมีขบวนเสด็จนะคะของบุคคลสำคัญที่เป็นชนชั้นกษัตริย์อะไรในลักษณะอย่างนี้ก็มีเยอะแยะนะคะในสมัยโบราณมาแต่ณปัจจุบันเนี่ยนะคะก็อาจจะเกิดความขัดแย้งหรืออาจจะเกิดความเห็นต่างจากผู้นำที่มีการทำลายล้างหรือมีการที่จะไม่เห็นด้วยก็ทำลายออกไปนะคะทีนี้พอเวลาวันหนึ่งประเทศเปิดนะคะประเทศไหนก็ตามที่รักษามรดกทางวัฒนธรรมรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นหรือรักษาสิ่งที่มันเป็นของมรดกอันล้ำค่าเนี่ยถ้ารักษาเอาไว้เนี่ยนะคะผู้คนทั่วโลกก็จะไปศึกษาจะไปตามรอยนะคะจะไปดูโน่นนี่นั่นเงินก็จะเข้าประเทศนะคะคนในประเทศก็จะต้องสร้างโรงแรมสร้างที่พักทุกคนก็จะมีเงินมีอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยอย่างเช่นข้าพเจ้าได้ไปเที่ยวอัฟกานิสถานก็ต้องหอบเงินไปละไหนจะต้องค่ารถไหนจะต้องค่ากินค่าอยู่ซึ่งชุมชนแถบนั้นนะเขาก็สามารถทำโรงแรมแล้วก็สามารถเอาของอะไรมาขายเขาก็ได้รายได้ของเขาก็ได้นับเงินแทนที่ว่าเขาจะมีความเป็นอยู่ที่แรงแค้นแล้วก็ไม่มีใครไปที่นี่เลยไม่มีใครทุกคนทั่วโลกอยากไปตรงนี้แต่มันไปไม่ได้เพราะว่าในปัจจุบันเขาอาจจะมีภาวะสงครามอาจจะประเทศยังไม่เปิดอาจจะเป็นยังมีความเสี่ยงแล้วพวกเราก็รู้สึกกลัวเพราะว่าเราไม่ได้มั่นใจแล้วก็ไม่ได้มั่นใจว่าการที่เราไปจะเกิดความปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินของเราไม่รู้อย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเวลาคนมาเที่ยวในประเทศไทยทุกพื้นที่มีความปลอดภัยมีการดูแลมีการโปรโมทมีการส่งเสริมมีการอะไรเนี่ยแต่ทีนี้พอเราไปดูที่มาเลเซียอินโดนีเซียซึ่งมีการขุดมีการขุดแล้วก็เจอวัดโบราณเจอพระพุทธรูปเจอสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ในสมัยเมื่อพันปีที่แล้วที่คนโบราณได้มีการสรรสร้างสิ่งเหล่านี้เอาไว้แล้วก็ทับถมอยู่ในใต้พื้นดินถือว่าเป็นการค้นพบที่ฮือฮาแล้วก็รัฐบาลของเขาก็ให้งบสนับสนุนในการที่จะขุดตกแต่งแล้วก็เอาขึ้นมาศึกษาแล้วก็เขาก็ยังรักษาไว้นะคะทั้งที่เขาก็เป็นศาสนามุสลิมนะคะเขาก็เป็นชาวมุสลิมเช่นเดียวกันแต่ทำไมเขาถึงต้องรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้เพราะว่ามุมมองแล้วก็การมองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันสร้างคุณค่าให้เขาแล้วมันเป็นสิ่งที่มันเป็นมรดกอันล้ำค่าของบรรพบุรุษของเขาที่เขาสร้างมานะคะแม้แต่การนับถือศาสนาเนี่ยอาจจะยุคใหม่นับถือแบบนี้แต่ยุคเดิมเมื่อหลายร้อยปีที่แล้วนะคะ500 ปี900 ปีที่แล้วสถานที่นี้อาจจะเคยนับถือศาสนาหนึ่งอย่างเช่นสมมติว่าในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และทางอีสานใต้ในเมื่อพันปีที่แล้วมีการนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนับถือผีแล้วมาก็จะเป็นศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูเข้ามาจนมาเป็นพุทธในปัจจุบันแล้วเราไม่ได้เกิดอยู่ในยุคนั้นเราเกิดอยู่ในยุคนี้เมื่อมีศาสนาพุทธปักหลักอยู่ที่นี่แล้วเราเกิดขึ้นมาพ
พ่อแม่เราพานับถือเราก็นับถือตามกระบวนการแต่การศึกษาน่ะเราก็สามารถศึกษาได้หลายมิติมุมมองเราก็พยายามที่จะรักษาเอาไว้นะครับเพื่อให้ได้รู้ว่าพื้นที่แถบนี้ยังเคยเป็นสถานที่นับถือพระศิวะยังเคยเป็นสถานที่ที่มีบรรพบุรุษนะคะของเราที่เคยอยู่ตรงนี้เคยนับถือศาสนานี้เคยมีคตินี้โน่นนี่นั่นมาคนทั่วโลกก็เข้ามาศึกษาเมื่อเข้ามาศึกษาเขาก็เข้ามาเรียนรู้เข้ามาอะไรเนี่ยนะครับชุมชนก็จะเกิดรายได้การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมรัฐบาลก็จะมาซัพพอร์ตและสร้างโรงแรมถนนหนทางโน่นนี่นั่นให้แล้วก็มีแอปพลิเคชันลงมามีไวไฟลงมาอะไรเงี้ยทุกคนก็จะเข้ามาได้ฉะนั้นในพื้นที่เนี่ยถ้ามีสิ่งที่ล้ำค่าเนี่ยอยากเอาไว้ในพื้นที่อยู่โดยเฉพาะบาบิยันพระพุทธรูปบาบิยันเนี่ยโอ้ถ้ารักษาเอาไว้ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คนไทยนะฮะคนทั่วโลกที่จะต้องอยากจะรับรู้ประวัติศาสตร์ก็อาจจะมีโปรเฟสเซอร์หลายคนเข้าไปเขียนงานเขียนอะไรของตัวเองเพื่อทำงานวิจัยของตัวเองโน่นนี่นั่นแล้วก็ให้มันเป็นเรื่องราวออกมาแล้วให้มีคนมาเล่าประวัติศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นผลงานของเขาที่ทิ้งเอาไว้ให้กับโลกอะไรลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่ตอนนี้มันยังไม่มีคนที่เข้าไปศึกษาอย่างจริงจังนะคะฉะนั้นคนที่เก่งมากๆเลยเนี่ยที่เป็นโปรเฟสเซอร์ที่เป็นดร.หลายท่านของชาวตะวันตกเนี่ยก็พยายามที่จะเดินทางเข้าไปเพื่อที่จะตามรอยศึกษาเก็บข้อมูลเก็บภาพแล้วก็เอามาเขียนนะคะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตีพิมพ์ไปทั่วโลกแล้วก็พวกเราก็จะต้องเข้าไปอ่านในเวอร์ชันของเขาเพราะว่าเขาเป็นบุคคลปฐมภูมิที่เป็นคนบุกเบิกเป็นคนเขียนเรื่องนี้ผลงานก็จะกลายเป็นของเขาแล้วก็ถูกหยิบยกเป็นของเข้าไปในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากที่ชาวอัฟกานิสถานที่มีสิ่งที่ล้ำค่าแล้วไม่รักษาเอาไว้นะฮะแต่ก็ทุกวันนี้ข้าพเจ้าเองก็อยากไปอยู่เหมือนกันอยากไปดูอยากไปศึกษาอยากไปอะไรแบบนี้นะคะว่าตรงนี้มันมีอะไรแล้วก็มันเป็นแบบไหนอะไรยังไงแบบไหนในลักษณะนี้เขายังดึงดูดอยากไปอยู่นะทั้งที่ไม่มีพระพุทธรูปอยู่แล้วก็ตามแต่เราก็ยังอยากไปอยู่แต่ถ้าว่ายังมีพระพุทธรูปอยู่เดี๋ยวโอ้ตายแล้วมันดึงไป100%เลยค่ะเรายิ่งแต่ศึกษาประวัติศาสตร์ยิ่งแต่ศึกษาตามเส้นทางของคนโบราณซึ่งมันเป็นสิ่งที่ล้ำค่านะฮะฉะนั้นว่ามันเป็นสิ่งล้ำค่าอย่างไรจนเกิดกลายเป็นประเพณีจนเกิดกลายเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นจนเกิดกลายเป็นการอนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าเอาไว้สิ่งเหล่านี้เองจึงกลายมาเป็นมูลค่าทีหลังแล้วเมื่อมันกลายเป็นมูลค่ามันก็สามารถที่จะเลี้ยงปากท้องให้กับสังคมชุมชนประเทศชาติของตนเองได้นะคะนี่คือความสำคัญว่าการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอะไรแม้แต่จะเป็นประเพณีใหม่หรือจะเป็นประเพณีเก่าจะเป็นความเชื่อแบบใหม่หรือเป็นความเชื่อแบบเก่าแต่ถ้าเรามองถึงมูลค่าที่ดีว่าแนวทางแบบนี้สามารถเกิดมูลค่าได้แนวคิดแบบนี้สามารถเกิดมูลค่าได้สิ่งเหล่านี้ก็สามารถมาสร้างให้เกิดมูลค่าให้กับผู้สรรสร้างขึ้นมาได้อย่างไม่จบอย่างไม่สิ้นก็สามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตนเองได้อย่างสบายสามารถเอามานำวิธีการสร้างผลงานวิธีการเขียนผลงานหรือเขียนเอกสารหลักฐานขึ้นมาด้วยจิตวิญญาณของตนเองจินตนาการของตนเองความรู้ความเห็นการลงพื้นที่อะไรต่างๆเหล่านี้ก็สามารถมาหยิบยกเขียนอะไรต่อมิอะไรได้ให้กลายเป็นผู้คนรุ่นหลังเนี่ยสามารถที่จะไซเตชันสามารถที่จะเข้ามาดูมาอ่านมาศึกษาได้อันนี้จึงเป็นความรู้ความสำคัญนะคะที่จำเป็นอย่างมากทีเดียวต่อการสร้างสรรค์นะคะดังนั้นการส่งเสริมและการพัฒนาการท่องเที่ยวตามวิถีชุมชนนะคะโดยเฉพาะกรณีพื้นที่ประเพณีพนมสวายนะคะที่อยู่ใน area เบสก็คืออำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนี่ยจึงถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะที่ยังมีการรักษาสืบทอดแล้วก็ยังมีการรักษาให้คงไว้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะคะดังนั้นก็ขออยู่ไว้แต่เพียง EP นี้เท่านั้นเดียว EP หน้าเราจะมาวิเคราะห์ถึงคุณค่าและแนวทางในการศึกษาประเพณีทำบุญขึ้นเขาสวายว่าลักษณะหรือแนวทางในการวิเคราะห์คุณค่าในการสืบสานเนี่ยจะมีแนวทางอย่างไรบ้างนะคะกราบขอบพระคุณกราบสวัสดีมากครับ
เพื่อทำลายหลักฐานทั้งหมดสวัสดีครับผมต้นสุดไทยนะครับที่ท่านผู้ฟังสนใจก็คือเพลง
अस्सलाम वालेकुम और गुड मॉर्निंग एवरीवन फ्रॉम हैदराबाद। कल मैं यहाँ पे पहुँचा था और आज का मेरा प्लान है इंशाल्लाह कि मैं निकल रहा हूँ आगे नगर पार्कर की तरफ, थार के रीजन की तरफ। यहाँ से नगर पार्कर तकरीबन 340-350 किलोमीटर के आसपास और मुझे लगे तकरीबन 5.5 घंटे 6 घंटे के आसपास। लेकिन क्योंकि रास्ते में काफ़ी ज़्यादा देखने की जगह और मेरा प्लान भी ये है कि मैं रुकते रुकते इंशाल्लाह जाऊँगा, तो कोशिश करूँगा कि शाम होने से पहले पहुँच जाऊँ। नगर पार्कर में मसला ये है कि सिटी के अंदर या क्योंकि वो बॉर्डर वाला रीजन है, वहाँ पे कैमरा जो लेके जाने की इजाज़त नहीं है सिवाय मोबाइल के। तो लेट्स सी कि आर्मी वाले अगर जो रेंजर्स वाले वहाँ पे होते हैं वो कितना हमें अलाउ करते हैं। लेकिन नगर पार्कर से पहले वाले जो रीजन्स हैं, मसलन नॉकआउट में एक फोर्ट है, हम वो देखेंगे। उसके बाद मिट्टी में नाइट में स्टे करूँगा वहाँ पे नगर पार्कर में ही। वहाँ पे एक PTDC का मोटल है, तो इंशाल्लाह जो है ना अभी मैंने नाश्ता किया। हमारे एक बहुत ही अच्छे सब्सक्राइबर हैं, कल मेरी मुलाकात हुई उनसे, कौसर भाई, उन्होंने बहुत ज़्यादा इंसिस्ट किया था, तो आज जाके नाश्ता उनकी तरफ किया है। और उनकी वाइफ ने माशाल्लाह बहुत अच्छा खाना वगैरह बनाया था, नाश्ता उन्हें अच्छी तरह किया है। और अभी निकलते हैं जी हैदराबाद से। समद मेरे साथ हैं, तो अल्लाह का नाम लेके जो है ना अपना टूर स्टार्ट करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आज का दिन भी हमारा जो है ना वो अच्छा गुजरे। बहुत शुक्रिया कौसर भाई, अल्लाह हाफिज़। या अल्लाह पाक खैर करे, ऐसे दिन गुजारना। चलें जी हैदराबाद से निकलते हैं। कौसर भाई माशाल्लाह बहुत अच्छे थे यार, उन्होंने बहुत इंसिस्ट किया, तो मैंने कहा कि चले आज जो है ना ज़रूर आपकी तरफ से नाश्ता करके जाएंगे। कल रात को समद ने मुझे 2 बजे तक जगाए रखा और इनसे मिलना था हमने सुबह 6 बजे। प्लान ये था कि हम 6 बजे यहाँ से निकल जाएंगे, लेकिन जब मैं सुबह 5:30 बजे के करीब उठा था तो मेरी इतनी हालत टाइट थी, मैंने कहा नहीं भाई, आज अगर मैं 5:30 बजे उठ के आगे गया ना तो मेरे से सफ़र में ना कोई इंजॉय नहीं होना और मैंने थकावट से मारो मार जो है ना पहुँचना जाके नगर पार्कर, इसलिए 1-1.5 घंटा 2 घंटे और सोते हैं। लेकिन उनको मैं 6 बजे का टाइम दिया था, वो 6 बजे जो है ना बेचारे इंतज़ार करते रहे। लेकिन एक बाद मुझसे बात होगी थी, माजरत मैंने कर ली थी यार, हम लोग नहीं पहुँच सके टाइम पे। अभी यहाँ पे तकरीबन 8:45 का टाइम है, नाश्ता तकरीबन 1 घंटा हमें लग ही गया उनकी तरफ बैठे बातें करते करते। अभी निकलते हैं हैदराबाद के जो बाईपास है उधर की तरफ, और सबसे पहले मेरे ख्याल में ये खैरपुर की तरफ जो रोड जाता है उसके थ्रू हम जाएंगे आगे। इसको ना थोड़ा सा इस साइड से पकड़े ज़रा, और इसको थोड़ा थोड़ा आगे करके लेके जाएं। हाँ मैं ज़रा इसका टायर चेक कर लूँ। ठहर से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 । अच्छा जी, यहाँ पे यार कुछ जो है ना निशान वगैरह, निशान कह रहे क्रैक्स आ रहे हैं, थोड़ा और आगे करें। अच्छा जी, ये वाला जो क्रैक है ना, ये मुझे थोड़ा सा जो लग रहा है कि अगर और आगे करें ज़रा, पूरे टायर पे देखते हैं, ये भी एक क्रैक है। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। जी हाँ जी, रेगिस्तान, कच्चों कच्चे घने जी। ये आपको चाहिए? हमारे इतना आप ले जाएं। हमारे पास नहीं आप चलाएं, इसको ले जाएं कच्चे में। ये चली जाती कच्चे में, जोर ही जानते हैं। हाँ लेकिन ये भारी है। हाँ
ये गहरा ये गेर ये लोकल माण्हू खे मिली सघे थी न जर्मनी तो आई जर्मनी जर्मनी हाँ जी नहीं लोकल माण्हू किराए वग़ैरह वारे खे मिली सघे थी कैसी न ड्यूटी वारे खे मिली सघे थी मुझे समझ नहीं आई आपने क्या कहा बताओ 80 वठो मिली सघे थी किराए वारे मिली सघे थी हाँ जी बिल्कुल हाँ हाँ जी निकले किराए वारे बोला कि हम खरीद सकते हैं आप भी खरीद सकते हैं हाँ जी बिल्कुल जी जी क्या टीवी है या एसी का अंदर जी ये टीवी आप यहाँ पर फिल्म देख सकते हैं ये सिस्टम हो है खानो ना जी ये कितना है ये एसी का टूटेगा जी इनका क्लियर नहीं 1000 जी 1000 हो गया इसका टायर 5000 का होगा ये 10000 का 10,000 का महंगा है हाँ जी आगे जाके नगर हाँ जी नगर एक बार आगे 10-12 गाड़ी इकट्ठे होती है हाँ जी बिल्कुल हाँ जी बहुत शुक्रिया अल्लाह देख लो मैंने बाइक की कीमत भी पूछ ली और साथ में मेरी तनख्वाह भी इसने लोग अच्छे हैं यहाँ के बड़े मासूम से हैं उनके सवाल ऐसे होते हैं ना चलें जी हम लोग मीठी सिटी में इंटर हो गए और यहाँ से जाके अब हमने एक इनके मॉन्यूमेंट है वो देख रहे हैं उसके अलावा मेरे ख्याल में यहाँ पे टेंपल है तो जाके चेक करते हैं किसी से पूछते हैं कि हम क्या देख सकते हैं सिटी के अंदर ये सीधा जो है वो मीठी सिटी के अंदर जा रहा है ये रास्ता जो है वो इस्लामपुर की तरफ जा रहा है इससे पूछते हैं यार मुझे लगता है कि कहीं वो पीछे वाला तो नहीं था अस्सलाम वालेकुम चलो खलो जा मिठी ठीक है सीधो ठीक है मेहरबानी सीधो ही मुझे शक पड़ रहा था वो दो रास्ते मैंने बोर्ड सही तरह पढ़ा नहीं है कि इस्लामपुरे का रास्ता एक जगह से जाता है और दूसरा वो मीठी सिटी का लिखा हुआ था हमने जाना है जी मिट्टी में गिद्दी पात और उसका रास्ता यहाँ से निकलता है पीएसओ के पंप के बिल्कुल साथ से एक बोर्ड मुझे नजर आया अभी चलते हैं जी उसकी तरफ गिद्दी पात घर तो यहाँ पे बड़े खूबसूरत है यार ये डेजर्ट में ये आला बने हुए हैं पीछे वाले जो है 2-3 घर वो नजर आ रहा है सामने जी गिद्दी पात वैसे तो नहीं जाना मिठी तरपारकर डिस्ट्रिक्ट है कैपिटल और यहाँ की सबसे बड़ी सिटी है इसकी जो टोटल पॉपुलेशन है उसका 80% हिंदू है लेकिन मैंने अभी गूगल से कंफर्म किया है कि यहाँ पे कोई आज तक मजहबी इंटॉलरेंस का वाक़या नहीं हुआ मुस्लिम और हिंदू बड़े पीसफुली रहते हैं जिस जगह पे खड़ा हूँ इसे कहते हैं गेटी पिट और ये सिटी के बिल्कुल टॉप पे एक छोटी सी माउंटेन है जहाँ से सिटी का बहुत अच्छा व्यू आता है
मिट्टी में जो ज़बान बोली जाती है उसे कहते हैं टाटकी, लेकिन सिंधी भी बोलते हैं, लेकिन मेन लैंग्वेज इनकी है इस रीजन में वो टाटकी है। और उसके अलावा यहाँ पे सीपैक के 2-4 प्रोजेक्ट जो है वो काफ़ी बड़े बड़े चल रहे हैं, जैसे कोयले की खानें वगैरह। तो मुझे रास्ते में लोग बार बार रोक के पूछ रहे थे कि आप कोयले वाले हैं, तो मुझे उस चीज़ की समझ नहीं आई। तो जब मैंने गूगल किया तो उसके बाद मुझे पता चला वो शायद समझ रहे थे कितने बड़े बड़े इसने बैग बांधे हुए हैं, इस वजह से। अभी मेरा प्लान ये है कि यहाँ पर थोड़ी देर रुका और आगे अब जो है ना नगर पार्कर की तरफ निकलते हैं। The Hedendoa staple diet is sorghum, a type of millet. Bread, too, is made of sorghum. The hub of the community is the coffee house. The world's first coffee growers were the neighboring Ethiopians. When coffee houses first opened in Europe in the late 17th century, Sudan was already looking back on a 500-year-old coffee tradition. Bread is produced manually like all other items of daily use. For centuries, old silver has been in circulation, some of it from Roman coins, some from Austro-Hungarian silver coins that are still valid as currency. The Quran commands that jewelry should be sold by weight. 10 participatory for A development, lot of men still wear ornamental scarves to identify their tribe. tourism, On the days preservation, before the great pride. camel race, the blacksmith shop on the fringe of the town does good business. No Hadendoa with only a spark of pride can afford to show up at a race without a sword. Typical Hadendoa swords are easily distinguished from Tuareg swords by their straight blade and their ornamented leather sheath, broadened towards the tip. Even on busy days, finding a parking lot is not a problem on the streets of Suakin, and yet parking in is not without risk. A man's dignity is quickly entered. For the Hadendoa, carrying a sword is not a mere symbol of male pride. Away from urban centres, the sword is still needed to defend claims to pasture land. Hadendoa blades are of excellent quality. Their flexibility is surprising, but there is an explanation. In the not-so-distant past, convoys of trucks were often raided in order to get at their steel springs.
A sword costs a lot, about half as much as a camel. Outside the town, camel herdsmen are arriving from all over the Red Sea Mountains. Some of them have been riding for days, with only a handful of dried dates in their saddlebags as their provision. Now they are camping under the open sky in several large groups. In spite of their grueling journey, the men will hardly sleep during that night. Meeting with others from their tribe means more to them than the actual race next morning. The dances and songs of the Hedendoa give many clues of contact with other cultures. The string instrument accompanying the singing is a kazir. It came from ancient Greece, where it has disappeared centuries ago. The Hedendoa are not directly involved in Sudan's decades-old civil war in the south or in the genocide against the Nuba. In their culture, each man has always been a warrior. The sheikh uses this rare get-together to confer with other tribal elders. Among other things, they just spirits away. The camels are rubbed with ochre. A clean camel will never win wood. Takes its name from the Arabic word for emptiness, al-Zahar. But the Sahara is really a collection of deserts, and the most remote is the Teneriffe. I set out to cross the Teneriffe the way caravans have done for 1,000 years. It'll mean a journey of 1,200 miles over rock and sand by vehicle, camel and on foot. And it's a dangerous journey. For in the sweltering, desiccated furnace, death strikes the weak, the ill-prepared will be unlucky. They call it the land of fear. My name is David Allen, and as a photojournalist, I've made a point of going to some of the world's most remote places. My journey starts in the African Republic of Niger, a former French colony, where the Teneriffe used to be Aya Mountain, which is why I'm in the ancient city of Agadez. Agadez is a mud city, and there seems no end to the patterns of clay and straw in the city. It's also a holy city of Islam. This mosque claiming to have one of the highest mud minarets in all of Africa. It's a city that got rich on trade. Less than 100 years ago, slaves, gold and iron were sold here at the Agadez mine.
punch on your back. You can't do anything about it. This is truly stepping back in time. Here we are at the dawn of a new millennium, and there are still people wearing swords. They're called the Tuareg, not people you want to mess with. Only 18 months earlier, they were in full armed rebellion against the Niger government. So if you want to travel to the desert and survive, you need their help. Which is why I've got to go 120 miles to the north. That's 200 kilometers to Chile, a place famous for its camel racing. Here I'll find the people I need to get me across the Cataract. So these are the people I've come to, legendary warriors of the desert. And they wouldn't look out of place in the Star Wars movie either. The Tuareg once ran an empire that controlled the Central Sahara. No caravan could pass without their say-so. Eso. Durante el Imperio Inca, este puente de casi 30 metros de largo era la única manera de conectar la quebrada. Con esta técnica podían construirlo en pocos días, permitiendo cruzar a un ejército entero y destruirlo fácilmente, aislando al enemigo en caso de guerra. Pero esta construcción tiene que renovarse cada año, ya que el clima va degradando sus fibras, haciendo que sea peligroso cruzarlo. Estamos en la segunda semana de junio. Faltan solo unos días para la renovación de Quechua-Chaca, y las máquinas se apresuran para arreglar los caminos que bajan al río. No muy lejos de allí vive Victoriano. Es el chacarúa, o hacedor de puentes, el máximo responsable de la renovación de Quechua-Chaca, un cargo que ha heredado desde tiempos que se pierden en la memoria de su familia. Como todos los años por estas fechas, Victoriano tiene que recoger la suficiente polla para elaborar 70 metros de queso. Una semilla que cada familia debe aportar para la renovación del puente. ลำดับที่ตรงนี้ลำดับที่13ลิงก์วิดีโอ Por suerte, la tiene cerca de casa. La colla es un pasto muy apreciado y en plena época de sequía resulta difícil encontrarla en los pajonales cercanos. Vidal es el hijo de Victoriano. Estudia arte en Lima y solo viene en época de vacaciones. El sueño de Victoriano es que su hijo continúe la tradición familiar como hacedor de puentes. Pero Vidal parece tener otros planes. Como muchos jóvenes inmigrantes, se debate entre las comodidades de la ciudad y los rigores del trabajo. Jennifer, su mujer, se encarga de la casa y de cuidar a Paloma, la hija de Ana. Con sus maridos fuera, las mujeres tienen que asumir las tareas del hombre y las que asigna la comunidad a cada familia.
El éxodo rural entre los jóvenes es una esperanza para la economía doméstica, pero también pone en riesgo la estabilidad familiar y los modos de vida tradicionales. อันที่10นะ En cada actividad se pide permiso a los sapos, los espíritus de las montañas. La vida diaria del hombre andino está llena de rituales que reflejan su particular relación con el medio. El equilibrio es la esencia de la Pachamama, y cada intervención del hombre en la naturaleza debe estar cuidadosamente medida. Jennifer está preparando la guardia, una manera de cocinar los alimentos aprovechando el calor de un horno hecho en la tierra. Para los niños, el trabajo es un juego con el que pronto aprenden a sentirse útiles. Es lo que hace Paloma. Y también Valentín, su vecino, que hoy tampoco ha ido a la escuela. Prefiere estar aquí, aprendiendo del chacarúa. Victoriano ya ha recogido suficiente joya. Es momento de tenderla al sol antes de trabajarla al día siguiente. Primera hora de la mañana en Kioto. Por los caminos recién acondicionados, un movimiento inusual de gente se dirige al río Apurima. Hoy comienza oficialmente la renovación de Quetzalcoatl. Algunos llevan caminando desde la noche. Los de las poblaciones más alejadas han tenido que hacer 2 horas de viaje en camino. Más de 1000 personas de 4 comunidades diferentes participan en esta grandiosa obra de ingeniería que llevará 3 días y consumirá más de 25.000 metros de sobrevivir. El bullicio y el buen humor reinan en esta primera jornada de trabajo. Muchos vecinos se encuentran por primera vez desde el año pasado. Los más rezagados apuran hasta el último momento para trenzar sus quesos. Además de las que debe aportar cada familia el primer día, durante el tiempo que dura la obra se tejen sotillas constantemente. Sobre todo las mujeres. Una comisión cuenta el material que entrega cada comunidad. Después de un año, todos vienen con ganas de opinar, y el chacarúa tiene que ponerse manos a la obra para imponer su criterio. พนมดงรักจุดยุทธศาสตร์อำเภอพนมดงรัก El trabajo comienza estirando en el suelo las quesuas que han traído los comunes. La idea es ordenarlas por grupos para hacer con cada uno de ellos una soga más gruesa. Pero el número de soguillas que forma cada grupo no es algo fijo, y a veces no está muy claro cuántas hay que juntar.
Hay que añadir más. Es una decisión crítica y no conviene quedarse corto. El grosor de las orillas individuales no es siempre el mismo, y la resistencia final del puente depende de la cantidad exacta de quesos que vayan en cada grupo. Con las quesos debidamente agrupadas hay que empezar a retorcerlas. Así se va formando una soga más gruesa llamada quesuada. Una vez armada, se estira bien para penetrar el material. Un trabajo que los comuneros se toman casi como un juego. Es momento de hacer una pausa para tomar un refrigerio. La comisión reparte plátanos y pan. Una comida sencilla pero suficiente para aguantar una larga jornada de trabajo. En la otra orilla del río la comunidad. EP 7 ระหว่างประเทศ अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू द चैनल फ्रॉम बहावलपुर। लास्ट टाइम जब मैं बहावलपुर में आया था और आगे मैं चोलिस्तान की तरफ बिरावर फोर्ट की तरफ गया था तो अनफॉर्चुनेटली मैं बहुत ज़्यादा चीज़ें वहाँ पे एक्सप्लोर नहीं कर सका था क्योंकि मुझे उन एरियाज़ के बारे में ज़्यादा नहीं पता था और सोलो ट्रैवलर के लिए हमेशा मुश्किल होता है। लेकिन मेरी किस्मत अच्छी कि जिन लोगों के पास मैं पहले आया था बहावलपुर के लोग ऑलरेडी आप उनमें से कुछ तो जानते हैं, तो उन्होंने मुझे दोबारा इनवाइट किया कि हम आपको हेल्प करते हैं एक्सप्लोर करने के लिए। अभी मेरे साथ वही खड़े हैं जी हारिश भाई, आप उनको ऑलरेडी जानते हैं, ठीक है। उसके अलावा इस साइड पे खड़े हैं जी डॉक्टर उमर साहब और अबू बकर साहब, और जो चौथे बंदे हैं मेन बंदे जो हमें लेके जा रहे हैं वो हैं जी यहाँ पे खड़े हुए। आप अपना तारुफ कराओ, मैंने आपका नाम बोलते हैं ये राशिद हाशमी जर्नलिस्ट पता नहीं शोर की वजह से आपको आवाज़ आई होगी कि नहीं। राशिद हाशमी साहब हैं और ये जर्नलिस्ट हैं और ये हमें लेके जा रहे हैं चोलिस्तान। हमारा प्लान ये कि हम जाएंगे यहाँ से जी सबसे पहले बिरावर फोर्ट की तरफ, जो यहाँ से तकरीबन 1.5 घंटा लगेगा, और बिरावर फोर्ट से आगे 25 किलोमीटर के पासे में वो ऑफ रोड सेक्शन है, तो हम डीप बिल्कुल ये हम लोग जी तकरीबन 1.5 घंटे की ड्राइव करने के बाद पहुँचे थे दिरावर फोर्ट, और यहाँ पे हम लोग बेसिकली नाइट स्टे करेंगे। एक डेरा सारा बना हुआ है दिरावर फोर्ट के बारे में आपको जो है ये इस गांव के बारे में थोड़ा सा जो है वो आपको बाद में बताऊंगा।
क्योंकि अभी हमने यहाँ से राइड करके जाना है उन 2 गाँव को देखने के लिए। वो तकरीबन राइड कह रहा हूँ ड्राइव करके जाना है, क्योंकि हमारे पास 4x4 व्हीकल है, तो हमें तकरीबन कुछ 20-25 मिनट जो है उस पर भी लग जाएंगे। तो इंशाल्लाह वहाँ जाके थोड़ा सा आपको जो है ना वो ज़्यादा गाइड करते हैं। हम लोग भी यहाँ से गुजर रहे थे और एक मोटरसाइकिल वाला आया, इसको जो है ना रोकते हैं, क्योंकि यहाँ पे बेसिकली रोड्स वगैरह जो है वो सारी ऑफ रोड हैं और इतनी ज़्यादा रेत है, मेरी समझ से बाहर है कि ये लोग कैसे जो है वो चला लेते होंगे। और अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि जो हमारे राइडर साहब हैं उनकी उम्र कितनी है। इसको तो पता नहीं यार, उर्दू आती भी नहीं थी। आपको उर्दू आती है? आती है। आपकी उम्र कितनी है? खैर मैं इसको लेके तो आता हूँ ना। 12 साल है और मोटरसाइकिल चला लेते हो, मतलब चला तो रहा है, लेकिन कब से चला रहे हो वैसे? 4 साल से, मतलब ये 8 साल की उम्र से जो है ना बंदा मोटरसाइकिल चला रहा है। और अगर मैं देखूँ तो मुझसे तो इस रेत पे जो है ना वो बिल्कुल नहीं चलाई जाएगी, क्योंकि ये पूरा का पूरा एरिया जो है, वैसे हम हैं भी तो डेजर्ट में, तो रेत ही होगी, क्योंकि यहाँ पे रोड्स वगैरह जो हैं दिरावर पोर्ट से आगे तक मेरे ख्याल में हमें 5 किलोमीटर तक मिली होगी, उसके बाद रोड नहीं है। और इनकी मेन ट्रांसपोर्टेशन जो है ना वो यहाँ पे मोटरसाइकिल ही है। जो अफोर्ड कर सकते हैं उनके पास है, बाकी लोग जो है ना वो पैदल जाते हैं और इनके पास कोई वे ऑफ जो है ना वो ट्रांसपोर्टेशन का नहीं है। ये चेक करें, मैं इसको थोड़ा सा जो है ना दोबारा आपको दिखा देता हूँ। MP3 การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่นต้องสร้างอะไร हम लोग जी दिरावर पोर्ट से हार्डली 15 से 20 मिनट की ड्राइव करके एक गांव में पहुंचे हैं जिसे कहते हैं फुटाने वाला टोबा। और यहाँ पे मैंने पानी देखा तो एक इंटरेस्टिंग सस्पेक्ट है, मतलब इंटरेस्टिंग चीज़ है कि पानी इनके पास कहाँ से आता है पीने का पानी और मवेशियों के लिए। मुझे बताया गया कि दिरावर पोर्ट से लेके आगे तक तकरीबन 96 किलोमीटर की पाइपलाइन बिछी है, जो यहाँ के पूरे देहात और गाँव वगैरह जो इनके मवेशी हैं उनको, उसके अलावा जो जंगली जानवर हैं, वाइल्ड एनिमल्स हैं, उन सब के लिए पानी में उन्होंने पॉन्ड्स वगैरह बनाए हुए हैं जहाँ पर उनको पानी जो है अवेलेबल होता है। इस तरह की टोटल 4 पाइपलाइंस हैं जो पूरे चोलिस्तान के एरिया में जितने देहात और जहाँ जहाँ पे लोग रहते हैं उन सबको पानी प्रोवाइड करते हैं। तो अभी मैं कुछ पिक्चर्स लेके आप लोगों के साथ थोड़ी सी वीडियो बना के शेयर करता हूँ। मुझे नहीं पता था ये टोबा किसे कहते हैं। टोबा उसे कहते हैं कि जहाँ पे पानी वगैरह होता है, और जितनी भी बस्तियाँ हैं ना वो आपको पानी के आसपास मिलेंगी, उसके अलावा यहाँ पे मुश्किल है। जिन दिनों यहाँ पे पानी होता है उन दिनों आपको ये लोग जो हैं यहाँ पे नज़र आएंगे, इनकी बस्तियाँ होंगी। लेकिन अक्सर होता है कि पानी वगैरह नहीं आता, जब बारिशें वगैरह नहीं होती तो मोस्टली जो है ना जून जुलाई का जो मंथ होता है, अगर बारिश नहीं हुई तो ये लोग यहाँ से मूव कर जाते हैं। अभी मैं कुछ लोग हैं उनको मैंने राज़ी किया कि थोड़ी सी वो मेरे साथ बात करें। ये वैसे जो है वो सराइकी बोलते हैं, लेकिन इनको उर्दू समझ लगती है। मुझे हो सकता है कि कोई थोड़ी बहुत समझ लगती है, लेकिन इनसे कुछ पूछते हैं। भाईजान ਤੁਹਾਡਾ नाम की अब्दुल रहमान साहब, यहाँ पे आप कितने अरसे से अब रह रहे हैं? बहुत नहीं, आपका गांव किधर है? चंद्रीकोट वाले पास है। आप कब आए हैं यहाँ पे? तकरीबन 2 महीने 2 महीने हो गए। 2 महीने से तो ਤੁਹਾਡੇ घर वाले कितने ने, औरतां वगैरह? वो तो छड़ के आते थे। कितने महीने इतने रहते थे? जगह है सारी। अच्छा रखते। अच्छा, सही है। तो कितने महीने फिर इधर रहते हैं? 12 थी तो वाला साल कटी हुई। अच्छा, साल 7-8 महीने। 7-8 महीने।
ते मोहिशी वगैरह जेड़े ने ते ना थी वे इतना बाहर आस्ते वाला बाकी महीना तू अच्छा तो क्या करूँ तो ये जो घर है ठीक है केवल अच्छा ये इधर छोड़ के आप चले जाते हैं ये किसी की मलकियत भी है कि जो चाहे आके इधर रह ले? नवाबा की ये नवाबा दी है नवाबा की शिकार का है अच्छा बस होंगे अच्छा सही है अपना वो रकबा है जाती है जी जी वो है चंदी को पहले पास सही है। का गवर्नमेंट दिखे तो यहाँ पे जब कोई बारिश वगैरह या तूफान वगैरह आता है तो इधर गुजारा हो जाता है इनके अंदर छापर होंगे अच्छा तो क्या कहते हैं छापर हो छापर जे मकान की सटिंग जी जी वो छापर बड़े ने वो ਜਾਂ ਕੋਈ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਾਣੇ ਸੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁਦਾਮਾਂ ਦੇ ਮਿਲਦੇ ਨੇ अच्छा ਉਹ ਟਾਟ ਦੀ ਨੂੰ अच्छा ਤਰਪਾਲੇ तरफान ਉੱਤੇ ਗਿਆ ਆਪ ਦੇ ਲਿਖਾ ਬਾਰੇ ਦੋਵੇ ਇੱਕ ਨੂੰ ਉੱਤੇ ਫੜ अच्छा ਉਹ ਤੇ ਫੜ ਲੈ ਬੱਚੇ ਤਲੇ ਵੀ ਡਾਕ ਕੇ ਤੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮਵੇਸ਼ੀਆਂ ਨਾਲ ਬਾਹਰ ਹੋ ਤੇ वो तूफान आ जाए फिर आओ जी मैं बाहर होता कोई क्या होते बाहर ये हैं दा घर होते अच्छा दा घर जो होते मैं कहना होता ये तो थोड़ा ठीक दे दी आस्था करे अच्छा मेरे बच्चे नाल मैं कहनी खड़े ने दीवार ये नहीं भी उनके घर क्यों नहीं मजबूरी में खाई हर परिवार आप सब लोगों का गांव एक ही है पीछे ये मुख्तलिफ गांव है नहीं हर कहीं हर कहीं है अच्छा हाँ तो गर्मी वगैरह गुजारा हो जाता है कि बहुत है मजबूरी का शुक्र है मजबूरी का नाम फिक्र है अल्लाह का आसरा है अल्लाह का आसरा है हाँ जी और एक बिजली भी है अच्छा शमशियाँ भी रखी करूँ प्लेट है ना जी जी वो रखी करूँ चलते काम इतना क्यों करूँ इतना अल्लाह का आसरा है बड़ा पानी ठंडा करते वो कुंडा लगा रहेंगे ठीक है वो वाटर सीधे पानी और कुछ तुसी साढ़े को पूछना चाहते सवाल नहीं हम माल आ गई हाँ जी गई आ गई फल छुड़े नू अच्छा हाँ। अच्छा कितने मवेशी हैं आपके पास इतना कहीं के 100 है अच्छा कहीं के 200 कहीं के 50 कहीं के जीवे जीवे हर कहीं नहीं चलें मेहरबानी यहाँ पे इनके मवेशी जो है उसमें मोस्टली तौर पे इनके पास है गाय है ऊँट हैं भेड़ बकरियाँ हैं भैंस वगैरह जो है ना वो आपको यहाँ पे बिल्कुल नहीं मिलेगी और इनका जो मेन काम है वो यही है कि यहाँ पे जब वो जवान होते हैं जब मोस्टली कुर्बानी के लिए जब वो तैयार होते हैं उनको जाके वो बेच के आते हैं और यही इनकी जो है ना मेन वे ऑफ लिविंग है उसी से ये अपनी जो है वो कमाई करते हैं और उसी से अपनी ज़िंदगी जो है वो गुजारते हैं मैं अभी आया हूँ जिनकी झोंपड़ी में इनकी झोंपड़ी को कहते हैं गोपा और अगर कोई तूफ़ान आंधी या कुछ भी आता है तो ये लोग यहाँ पे आ जाते हैं और इसके ऊपर ये एक छापर सा चढ़ा देते हैं ताकि रेत जो है उससे वो बच सकें क्योंकि इनके पास दूध आम मिकदार में होता है और यहाँ पूरे चोलिस्तान जो है उसका पहले तो मैं आपको बताता चलो चोलिस्तान जो उसका तकरीबन 66 लाख एकड़ के करीब रकबा है और इसमें तकरीबन 2 लाख के करीब ये लोग रहते हैं उसके अलावा यहाँ पे जो इनके मवेशी हैं वो तकरीबन 14 लाख के करीब हैं क्योंकि इनके पास दूध जो है वो आम मिकदार में होता है इसलिए इनकी कोशिश होती है कि जितने भी इनकी खाने पीने जो भी ये अपने लिए करें वो दूध से करें और अभी मेरे भाई मेरे ख्याल में खीर बना रहे हैं ये चावल पड़े हैं ये और उसके अलावा शक्कर चीनी कुछ ना कुछ इनके पास वो भी ज़रूर होगा पहले इनकी पूरी की पूरी फैमिलीज ही इधर रहती थी लेकिन अब क्योंकि ये थोड़ा सा अनस्टेबल हो गया है कि कभी किल्लत पड़ जाती है बारिश वगैरह नहीं आती पानी तो रहना यहाँ पे काफ़ी हार्ड है टफ है तो पीछे अब इनके गांव हैं जहाँ पे ये सारे लोग चले जाते हैं तो इनकी फैमिलीज़ वगैरह तो उधर ही रह रही हैं तो अभी हम इनको खीर बनाने देते हैं और ज़्यादा इन बेचारों को डिस्टर्ब नहीं करते और चलते हैं इधर से
अच्छा नॉर्मली ਤੁਸੀਂ ਰੋਟੀ ਬਣਾਉਂਦੇ खीर ਤੁਹਾਡੀ कितनी बारी बनाते जब पे बस एक दफा बनाई एक दफ़ा हफ्ते तो लकड़ियाँ आपको आम मिल जाती हैं यहाँ पे लकड़ आम है चलें सही है बहुत शुक्रिया मेरा आपका नाम क्या मोहम्मद यकूब साहब शुक्रिया बहुत मेहरबानी ओह हम लोग जी अभी खाना खा रहे हैं और ये ट्रेडिशनल जो चौलिस्तान वाला खाना है हमें उनमें से 2 डिशेस जो हैं वो यहाँ की दी हैं उसमें से एक जो है उसे कहते हैं जी खुम्बी ये बेसिकली बिल्कुल मेरे सामने पड़ी है ये होता है जिस तरह मशरूम है जिस तरह नहीं मशरूम है ही मशरूम लेकिन इसे ये खुम्बी कहते हैं यहाँ पे और दूसरी डिश जो है ये इसका क्या नाम था फगूसी इसका नाम है और इसका जो टेस्ट है ना वो इस तरह है जिस तरह आप कीमा खा रहे हैं मुझे तो बिल्कुल उसी टाइप का टेस्ट है थोड़ा सिमिलर सा लगा थोड़ा सा अच्छा लगता है मतलब आप डिफरेंट रीजन्स में जाए तो उनकी ट्रेडिशनल फूड्स है ना वो बंदे को मौका मिले ट्राई करने के लिए तो बगैर ये अपना खाना खाना होता है खाना खाते हैं और फिर हम यहाँ पे धीरे धीरेทุกท่านนะคะมาติดตามในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมซึ่งหัวข้อใหญ่ก็คือแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมอาซากับการพัฒนาศิลปะการแสดงพื้นบ้านของจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งถือว่า EP นี้นะคะเป็น EP 3แล้วนะคะทุกท่านได้ติดตามชมหมดทุก EP หรือยังนะคะถ้าจะขอให้เกิดความเข้าใจจริงๆนะคะทุกท่านจะต้องไปติดตามที่ EP 1ก่อนนะคะและ EP 2แล้วก็ EP 3นี้นะคะซึ่ง EP 3นี้นะคะเราจะว่าด้วยเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวนะคะเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมปราสาทนะคะว่ามีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรแล้วก็ที่ตรงนี้นะคะมีฐานคติมีความเชื่อแล้วก็มีจุดเด่นอย่างไรนะคะซึ่งได้กล่าวไว้ในหัวข้อในลักษณะของแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ยนะคะเราจะไม่ได้ผลจุดตรงนี้เพราะถือว่าเป็นเมนหลักที่เรากำลังจะนำเสนอทุกท่านนะคะซึ่งการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แนวคิดการจัดการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะของการท่องเที่ยวท้องถิ่นเนี่ยนะคะเรียกว่า cultural tourism เนี่ยนะคะซึ่งเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะคือการเดินทางของผู้คนหรือกลุ่มคนจากสถานที่หนึ่งไปสู่สถานที่หนึ่งเนี่ยนะคะหรือเข้าสู่พื้นที่หนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะชื่นชมนะคะในลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ความงดงามทางวัฒนธรรมของกลุ่มชนนะคะที่ได้รักษาสืบทอดมาไว้ตั้งแต่จากรุ่นสู่รุ่นไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นประเพณีไม่ว่าจะเป็นศิลปะต่างๆเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือเครื่องแต่งกายตลอดจนถึงแม้แต่เป็นภาษาหรือแม้แต่จะเป็นคติความเชื่อหรือแม้แต่จะเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ก็ตามซึ่งถือว่าเป็นการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเช่นเดียวกันนั้นมีอายุนับเป็นหลายร้อยปีทีเดียวนะคะจากนั้นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมใช้แนวทางด้านวัฒนธรรมเป็นหลักโดยศิลปะเกิดจากการสร้างสรรค์ของหมู่มวลมนุษย์เนี่ยในการที่เราจะอธิบายตามกรอบของมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรมและก็อารยธรรมนะคะเป็นหลักนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรมในพื้นที่นั้นๆด้วยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสรุปเป็นหมวดหมู่เป็นทางด้านศิลปวัฒนธรรมเพื่อเชื่อมโยงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีพื้นฐานเดียวกันเป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตอย่างนี้นะคะอาจจะเป็นตัวหลักอย่างเลยก็คือแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ประกอบด้วยโบราณสถานโบราณคดีพิพิธภัณฑ์สถานวัดอนุสาวรีย์นะครับเป็นที่สิ่งก่อสร้างที่มีประวัติศาสตร์สำคัญต่อชุมชนในท้องถิ่น
2. แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตประกอบด้วยเทศกาลงานประเพณีวิถีชีวิตศิลปะหัตถกรรมการผลิตในท้องถิ่นที่มีอัตลักษณ์ของชุมชนหรือที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นของชุมชนนั้นๆนะฮะวัตถุประสงค์ของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้านท้องถิ่นเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆของผู้ที่เที่ยวนะคะเห็นของใหม่เห็นองค์ความรู้ตัวใหม่นะคะสิ่งที่มันซ่อนเร้นอยู่ภายในแล้วก็รับรู้ร่วมกันที่ประกอบด้วยการเรียนรู้การสัมผัสและการชื่นชมที่มีต่อการชื่นชมในเอกลักษณ์ความงามของวัฒนธรรมแต่ละชุมชนแต่ละท้องถิ่นนั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศิลปะภาษาการแต่งกายการบริโภคอาหารความเชื่อศาสนาการเรียกประเพณีล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจที่สำคัญและเป็นส่วนช่วยกระตุ้นให้เกิดวัฒนธรรมนะคะขึ้นซึ่งทำให้เกิดการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนที่ต้องรับทราบที่ต้องรับผิดชอบต่อปัจจัยพื้นฐานทางวัฒนธรรมเนี่ยมีอยู่4ประการด้วยกันนะก็คือดังนี้1มุ่งเน้นคุณค่าของวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นนะคะ2เพื่อให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องดูแลรักษาให้คงไว้ซึ่งคุณภาพนะคะด้านสิ่งแวดล้อมและก็คุณค่าทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ3เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับความพอใจสูงสุดแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเคารพในวัฒนธรรมท้องถิ่นนั้นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ4เพื่อให้ชุมชนท้องถิ่นได้รับผลประโยชน์ตอบแทนอย่างพอเพียงพร้อมทั้งปรับคุณภาพชีวิตของชุมชนนั้นให้ดีขึ้นไปพร้อมๆกันนี่ก็คือเป็นคีย์เวิร์ดหลักใหญ่เลยกับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมหรือการลงสู่การท่องเที่ยวท้องถิ่นว่ามันได้รับผลประโยชน์อะไรจากการที่เราได้เห็นนะคะในตัววิจัยนี้นะคะดังนั้นหลักการของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยนะคะเป็นการท่องเที่ยวที่มีการศึกษารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับความสำคัญประวัติศาสตร์ความเป็นมาทรัพยากรนะคะในพื้นที่นั้นๆนะคะเป็นการท่องเที่ยวที่มีการปลูกสร้างจิตสำนึกของคนในชุมชนท้องถิ่นให้เกิดความรักความมุ่งเห็นการรักษาและก็ดึงดูดชุมชนท้องถิ่นให้เข้ามาร่วมกิจกรรมการมีส่วนร่วมกันแล้วก็ให้องค์การบริหารส่วนตำบลมาจากการทรัพยากรในพื้นถิ่นของตนให้เกิดคุณค่านะคะให้ทรงคุณค่าแล้วก็มาซัพพอร์ตนะคะในด้านต่างๆเนี่ยให้มีขึ้นด้วยแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวเป็นการถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่ให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวแล้วก็ก่อให้เกิดความเข้าใจในวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วก็ได้รับความเพลิดเพลินไปพร้อมๆกันพร้อมทั้งสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในชุมชนนั้นและเป็นการท่องเที่ยวที่มีความเคารพวัฒนธรรมของเพื่อนบ้านหรือของชุมชนอื่นรวมทั้งเคารพในวัฒนธรรมและศักดิ์ศรีของผู้คนทั้งต่อตนเองและก็ต่อผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นการที่เราจะไปเที่ยวในพื้นที่ต่างๆนั้นลักษณะของการเที่ยวท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยควรที่จะสร้างความเข้าใจอยู่ในลักษณะนี้ก็คือ1เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์ในโบราณสถานศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีโดยยึดหลักที่ว่าต้องอนุรักษ์ทรัพยากรการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมไว้ให้ดีที่สุดนะคะ2มีการจัดการแบบยั่งยืนในเชิงเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมโดยไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือกระทบน้อยที่สุด3คงไว้ซึ่งวิถีชีวิตของชุมชนในแง่สังคมและวัฒนธรรมโดยให้เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ต้องการศึกษาความแตกต่างทางสังคมและวัฒนธรรมอันหลากหลายนะคะ4เนี่ยให้เกิดความรู้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งนักท่องเที่ยวเองนะคะทั้งผู้ดูแลสถานที่ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ผู้ประกอบการธุรกิจด้วยนะคะและประชาชนที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่นนั้นๆโดยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องได้รับความรู้และประสบการณ์การท่องเที่ยวพร้อมทั้งมีจิตสำนึกที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ตลอดไปและให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการท่องเที่ยวและรับผลประโยชน์เสมอกันนะคะดังนั้นนะคะสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงความสามารถนะคะความสามารถรองรับและความสะอาดของพื้นที่โดยต้องไม่เกินขีดความสามารถรองรับของพื้นที่ในทุกๆด้านหรือจำเป็นจะต้องมีการดูแลความสะอาดเอาใจใส่
แหล่งท่องเที่ยวอยู่เสมอและคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวและต้องป้องกันรักษาความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวอย่างเข้มงวดเพื่อให้นักท่องเที่ยวเกิดความอุ่นใจและเป็นที่มาของการท่องเที่ยวที่ไม่มีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นแก่นักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะใน EP ต่อไปเราจะมาฟังดูซิว่าแนวคิดการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะติดตามใน EP ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพอย่างสูงนะครับที่ติดตามช่อง YouTube นะคะยะโสธราสิริภาพกรและช่องเพจยะโสธรานะคะ YSATHARE นะคะ YSOTHARE นะคะแล้วก็ติดตามFacebook นะคะทั้งภาษาเวอร์ชันภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะคะวันนี้นะคะจากการที่เราได้บอกว่าได้มีการแนะนำหนังสือนะคะซึ่งเป็นหนังสือของข้าพเจ้านะคะที่ได้รวบรวมเรียบเรียงนะคะแล้วก็ที่ตั้งชื่อหนังสือว่าศิลปะวัฒนธรรมประเพณีกับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะซึ่งได้จดลิขสิทธิ์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เรามาดูอีกทีนึงดูนะคะว่าในเรื่องใหม่เนี่ยนะคะวันนี้จะนำเสนอในเรื่องของอะไรนะคะซึ่งเราจะนำเสนอในเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะโดยเฉพาะจุดยุทธศาสตร์เชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชานะคะซึ่งวันนี้นะคะอีพีนี้นะเราจะทำประมาณ2 คลิปเท่านั้นนะคะฉะนั้นเรามาดูความสำคัญดูซิว่าการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีการสร้างสวัสดีในจุดเชื่อมต่อระหว่างที่มีทุกท่านนะคะระหว่างอันนี้เรามาทำในอีพีต่อมาคือว่าเป็นการในเรื่องของศึกษาจุดยุทธศาสตร์ประเพณีระหว่างประเทศสองประเทศของอำเภอนะคะในระหว่างขีดแดนนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการที่จะมองเห็นมูลค่านะคะที่เกิดขึ้นจากรากฐานทางวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ของทั้งสองประเทศที่ได้มาใช้ร่วมกันถือว่าเป็นเส้นทางเศรษฐกิจการเมืองการปกครองนะคะแล้วก็การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในพื้นที่ที่นี่นะคะคือปราสาทตากฝายนะคะกับปราสาทตาเมืองนั่นเองนะคะจะศึกษาเฉพาะอัตลักษณ์แล้วก็ความโดดเด่นในที่ตรงนี้ก็คือว่าเขาติดเขตแดนนะคะก็ติดเขตแดนที่อยู่ในช่วงระหว่างจังหวัดสุรินทร์นะคะที่ติดกับราชอาณาจักรกัมพูชานั่นเองนะคะที่อยู่ในเขตอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งการเขียนผลงานที่นี้นะคะเป็นบทความทางวิชาการที่นำเสนอพื้นที่สำคัญหรือเราเรียกว่าทำเลทองนะคะที่สามารถพัฒนาต่อยอดในด้านการท่องเที่ยวระหว่างประเทศนะคะโดยเฉพาะปราสาทตาเมืองและปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีจุดสำคัญด้านประวัติศาสตร์ความเป็นมาความสำคัญของชาติที่ต้องเร่งพัฒนาเพื่อเป็นส่วนช่วยในการพัฒนาชุมชนสังคมและก็ประเทศชาติในพื้นที่ของอำเภอพนมดงเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญเพื่อการพัฒนาและก็เป็นคือไม่ใช่แต่เป็นเพียงพื้นที่ในประเทศไทยได้รับผลประโยชน์เท่านั้นนะคะยังถือว่าประเทศกัมพูชาก็จะได้รับผลประโยชน์เช่นเดียวกันโดยฐานอัตลักษณ์ก็คือปราสาทตาเมืองกับปราสาทตาควายนั่นเองซึ่งถือว่าเป็นปราสาทที่มีความสำคัญระหว่างประเทศแล้วก็จากที่เราได้รู้กันก็คือว่าทั้งสองปราสาทมีปัญหากันมานานในเขตนี้นะคะมีการรักษาความมั่นคงกันแล้วก็ยังตกลงกันไม่ได้ว่าปราสาททั้งสองปราสาทเนี่ยเป็นของใครนะคะใครเป็นเจ้าของใครเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ดังนั้นตัวสัญลักษณ์ของตัวปราสาทเนี่ยคือถือว่าเป็นอัตลักษณ์ในการที่จะมาถือครองร่วมกันนะคะความหมายของคำว่าถือครองร่วมกันเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าของทั้งสองหรืออะไรตรงนั้นทางการเมืองอันนั้นเราจะไม่ได้รู้ในพันธสัญญาของกฎหมายใดๆแต่ถ้าเราพูดในเชิงของวัฒนธรรมก็คือทั้งสองประเทศเนี่ยได้ใช้รากฐานทางวัฒนธรรมที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นปราสาท
ที่ท่องเที่ยวถวายแด่องค์พระศิวะเนี่ยนะคะทั้งสองประเทศได้มาใช้สัญลักษณ์นี้ร่วมกันในการจัดงานประเพณีนะคะในการจัดบุญพิธีทางศาสนาในการจัดการเชื่อมต่อระหว่างประเทศในการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมต่างๆหรือในการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือตลอดจนถึงในการหานวัตกรรมที่ได้จากธรรมชาติต่างๆนั้นนำมาขายหรือนำมาแลกเปลี่ยนในวันที่จัดงานนะคะในช่วงเดือนเมษายนนะคะของทุกๆปีซึ่งถือว่าเป็นงานบุญประเพณีพิธีกรรมสำคัญของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรที่จะต้อง นวัตกรรมการสร้างสรรค์ เทพเจ้าหรือต้องมีการบวงสรวง หน้ากับการนำมาสร้างสรรค์ ก่อนที่จะลงทำไร่ไถนานะคะนั่นเองรู้ถือว่าเป็นปีใหม่นะคะเป็นปีใหม่โบราณนะคะที่ถือปฏิบัติมาดังนั้นในวันปีใหม่ที่จะเริ่มต้นศักราชใหม่มนุษย์ก็ย่อมมีความผูกพันกับเทพเจ้าย่อมมีกิจกรรมที่มีต่อเทพเจ้าแล้วก็ในสมัยนั้นเมื่อ800 ปี 900 ปีเมื่อพันปีที่แล้วนะคะในพื้นที่แถบนี้นะคะมีการนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะและที่ใส่วานิกามาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็มาเป็นพันปีแล้วด้วยนะคะก็จะมีการนับถือเทพเจ้าก็คือองค์พระศิวะผู้เป็นเจ้านั่นเองแล้วก็คือเทพต่างๆแล้วก็ตลอดจนถึงมีความเชื่อในเรื่องของเทวดาแล้วก็มีความเชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติแล้วก็มีความเชื่อในเรื่องของอำนาจสิ่งเหนือธรรมชาติว่ามีอยู่จริงๆนะคะแล้วก็มีการเส้นสวดบูชากราบไหว้แล้วก็มีการนำธูปเทียนดอกไม้มีการนำเครื่องสังเวยบวงสรวงต่างๆไปสักการะบูชาในพื้นที่นี้นะคะจนมากลายเป็นวัฒนธรรมประเพณีในปัจจุบันนะคะเราจึงเรียกว่าประเพณีท้องถิ่นหรือประเพณีนิยมของท้องถิ่นที่จัดขึ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้มีการสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นแล้วก็มานานแล้วด้วยนะคะเราอย่าลืมว่าปราสาทที่ถูกสร้างขึ้นนั้นนะคะสร้างขึ้นก่อนเราหลายร้อยปีนะคะ600 ปี 800 ปี 900 ปีนะคะก็ว่ากันไปดังนั้นถ้าถือว่าเราอายุ100 ปีเราก็คือตาย9 ครั้งตาย9 ครั้งตาย10 ครั้งตายแล้วเกิดแล้วตายแล้วเกิดแล้วตายอยู่นั้นนะคะดังนั้นถือว่าเป็นวัฒนธรรมความเชื่อที่มีการสืบทอดกันมาโดยทางระบบศาสนาโบราณก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองฉะนั้นในฐานะที่บรรพบุรุษได้สร้างนะคะมรดกภูมิปัญญาตรงนี้หรือมรดกทางด้านศาสนาเนี่ยก็คือเทวสถานเนี่ยนะคะเกิดขึ้นมาก็ถือว่าเป็นโบราณวัตถุอันประเทศชาตินะคะออกมาเพื่อการศึกษาว่าประเพณีนี้นะคะเป็นประเพณีอะไรมีชื่อว่าอะไรมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็มีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็จัดขึ้นในช่วงเดือนไหนและมีพิธีกรรมขั้นตอนทุกอย่างไรแล้วก็กลุ่มใดเป็นกลุ่มที่มาจัดนะคะในพื้นที่แห่งนี้แล้วก็เป้าประสงค์หรือวัตถุประสงค์หลักของเขาเนี่ยนะคะคืออะไรนะคะดังนั้นการศึกษาในอีกปีนี้นะคะก็ถือว่ามีอยู่ประมาณ2คีย์เวิร์ดด้วยกันก็คือการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกับคีย์เวิร์ดตัวที่2ก็คือจุดเชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาซึ่งเราจะศึกษาในพื้นที่ตรงนี้นะคะซึ่งข้าพเจ้าก็ได้ตั้งชื่อในผลงานที่นี้ว่าการพัฒนาการท่องเที่ยววัฒนธรรมจุดเชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาหรือเรียกว่าจุดยุทธศาสตร์การพัฒนานั่นเองนะคะดังนั้นพื้นที่จุดยุทธศาสตร์การพัฒนาเนี่ยจึงหมายถึงพื้นที่นะคะสถานที่ตั้งที่มีความหมายของประเทศที่มีความเกี่ยวข้องทั้งในด้านของการเมืองเศรษฐกิจสังคมจิตวิทยาที่ได้กำหนดพื้นที่ให้เป็นทำเลหรือกำหนดเป็นพื้นที่สำคัญในการพัฒนาเพื่อให้เกิดรายได้หรือสิ่งอื่นๆขึ้นมาดังนั้นความหมายที่นี้จึงเป็นคำสำคัญของการศึกษาพื้นที่ทางประวัติศาสตร์คือพื้นที่ปราสาทตั้งเมืองอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์และปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์จึงถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์การพัฒนาระหว่างประเทศที่สำคัญมากที่สุดในยุคปัจจุบันนะคะที่มีผลในด้านการส่งเสริมนะคะการท่องเที่ยวนะคะสังคมวัฒนธรรมนะคะระหว่างประเทศแล้วก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่สามารถที่จะพัฒนาชุมชนที่อยู่บริเวณนั้นให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะเป็นปากเป็นท้องให้กับกลุ่มชุมชนกลุ่มนั้นที่เขาเป็นผู้ที่ตั้งโรงตั้งถิ่นฐานเขาก็จะฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะมีการบริการนะคะมีไกด์ในพื้นที่มีชาว
าวบ้านมีประเพณีวัฒนธรรมที่ต้องอาศัยคนในพื้นที่ในการมีส่วนร่วมพาดิสไกตลอดจนถึงนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลตลอดจนถึงผู้นำชุมชนแล้วก็ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นั่นก็เข้ามาจัดการนะคะให้มีการมีส่วนร่วมบ้านวัดโรงเรียนแล้วก็สร้างให้กลายเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่โดดเด่นขึ้นมาแล้วก็อาจจะจัดเป็นภาคีเครือข่ายให้กลุ่มของประเทศกัมพูชานะคะได้จัดกลุ่มของเขานะครับเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนกับวัฒนธรรมของเรามันก็จะกลายเป็นโมเมนต์ที่น่าติดตามน่าเลื่อมใสแล้วก็คนอยากไปเห็นนะไม่ใช่คนไทยด้วยกันมาแสดงแต่ว่าเป็นชาวต่างชาติที่เป็นชาวกัมพูชาเขาก็มารำถวายของเขานะคะเขาก็มีสิทธิในการที่จะมาบูชาบวงสรวงนะคะต่อเทพเจ้าที่เขาเคารพนับถือเช่นเดียวกันดังนั้นพื้นที่สองกษัตริย์เนี่ยนะคะที่ยังไม่ใช่ของประเทศไทยแล้วก็ยังไม่ใช่ของราชอาณาจักรกัมพูชานะคะยังถือว่าใช้ร่วมกันอยู่โดยผ่านฐานอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมเพราะนั้นสิ่งที่ผู้เขียนได้มองเห็นก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้มันควรที่จะสร้างความสัมพันธ์อะไรให้เกิดขึ้นเราควรที่จะศึกษาอะไรในพื้นที่ตรงนี้และพื้นที่ตรงนี้มีจุดเด่นอะไรนะคะมีจุดที่สามารถที่จะพัฒนาต่อหรือสร้างสรรค์ต่ออย่างไรเพื่อให้คนหมู่มากได้รับรู้ว่าเฮ้ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเจ๋งมันเป็นจุดยุทธศาสตร์มันเป็นทำเลทองถ้าทำอย่างนี้ได้นะมันจะเกิดอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเราได้ลงสัมภาษณ์แล้วเราได้ลงศึกษาบริบทพื้นที่เราได้อินดี้อินทีดีแล้วเราได้ถามทั้งชาวกัมพูชาแล้วและเราก็ได้ถามทั้งชาวไทยแล้วว่าเขาต้องการอะไรแล้วอะไรที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ของเขาบ้างและเขาอยากให้มันเป็นอะไรตรงนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นสิ่งเหล่านี้เองจึงเป็นผลสืบเนื่องให้มีการพัฒนาต่อยอดแล้วก็ให้มีการฟื้นฟูส่งเสริมแล้วมันมีความน่าจับเป็นนะคะน่าจับเป็นหรือน่าที่จะพัฒนาให้กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาระหว่างประเทศไทยที่สุดนั่นเองดังนั้นเรามาดูขอบเขตนะคะขอบเขตเนี่ยของการศึกษาในตรงนี้ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นการศึกษาในพื้นที่นะคะของพื้นที่นะในเขตหนองธนาสามัคคีหมู่เป็นตำบลตะนาวพนมรุ้งจังหวัดสุรินทร์แล้วก็เป็นพื้นที่การศึกษาของปราสาทตาควายนะคะหรือปราสาทกระบี่นะคะนั่นเองนะคะทั้งสองพื้นที่เนี่ยที่อยู่ห่างกันประมาณ10 กว่าโล13 โลนี่นะคะคือเราได้ดูทั้งเอกสารด้านข้อมูลเกี่ยวข้องกับหนังสือตำราวิจัยบทความทางวิชาการที่เสนอไว้ในแหล่งที่เชื่อถือได้และเกี่ยวข้องกับภาษาของทั้งสองพื้นที่ความเป็นมาความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะความเชื่อตำนานเรื่องเล่าวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะการประจำปีที่เกิดขึ้นซึ่งสร้างความน่าสนใจกับผู้เขียนนะคะจึงถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาระหว่างประเทศบนเส้นทางทางเศรษฐกิจการเมืองการปกครองในอดีตจนถึงปัจจุบันสู่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมั่นคงถาวรและยั่งยืนต่อไปนะคะซึ่งขอบเขตด้านกลุ่มประชากรเนี่ยเราได้บอกเลยว่ากลุ่มประชากรที่เราใช้ในการศึกษาที่ตรงนี้เนี่ยเราได้เข้าหาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพททเราได้เข้าหาองค์การบริหารส่วนตำบลโรงเรียนครูผู้นำชุมชนอบตผู้ประกอบการค้าประชาชนทหารที่รักษาในพื้นที่ทั้งสองประเทศทั้งทหารชาวไทยและก็ชาวกัมพูชานะคะตลอดจนถึงพยายามที่จะรวบรวมข้อมูลนะคะที่ได้มาเนี่ยเพื่อมาพัฒนาวิเคราะห์การตอบประเด็นที่น่าสนใจและก็นำมาเสนอเพื่อส่งเสริมในด้านการพัฒนานะครับเพื่อให้เห็นว่าจุดยุทธศาสตร์การพัฒนาระหว่างประเทศบนเส้นทางเศรษฐกิจการเมืองการปกครองเนี่ยสู่การพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างมั่นคงถาวรและยั่งยืนเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเราเสนอแนวทางอะไรบ้างนะคะที่สามารถพัฒนาต่อยอดและก็การใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีในธรรมชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรเป็นยาหรือฐานทางวัฒนธรรมที่ได้ทั้งสองพื้นที่เนี่ยสามารถมาสร้างอะไรให้เป็นผลเป็นกำไรเป็นมัดเป็นมูลค่า